เจียห่าวสวัสดีค่ะวันนี้นะคะลงทุนแมนและอบดีนั้นชวนทุกท่านมาพบกับเซสชั่นไลฟ์พิเศษวันนี้ที่จะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจกันนะคะเรื่องของ Changing World Order อนาคตของจีนในระเบียบโลกใหม่จะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้อยู่กับทีน่าสุพัฒกิจเจตวิกิจค่ะแน่นอนนะคะว่าภายใต้บรรยากาศความผันผวนของเรื่องการลงทุนที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะวันนี้อยากชวนทุกคนถอยออกมาดูภาพใหญ่กันสักนิดนึงค่ะแน่นอนนะคะว่าเรดาริโอนั้นเคยกล่าวไว้นะคะในหนังสือที่ชื่อว่า Principles of Dealing with the Changing World Order ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งนะคะประวัติศาสตร์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำที่ขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกซึ่งแน่นอนนะคะว่าคนที่มองกันนะคะว่าน่าจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจในขั้วใหม่ของระเบียบโลกใหม่ตรงนี้ทั้งเรดาริโอรวมไปถึงนักวิเคราะห์หลากหลายค่ายทั่วโลกต่างก็จับตาไปที่ประเทศจีนนั่นเองนะคะจีนนั้นจะขึ้นมาเป็นผู้กำหนดระเบียบโลกใหม่หลังจากนี้ได้จากอะไรได้จากปัจจัยไหนรวมไปถึงความท้าทายรอบด้านที่จีนกำลังเจออยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะจะส่งผลต่อภาวะการก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของจีนในอนาคตได้อย่างไรอนาคตความฝันและโอกาสการลงทุนของตลาดจีนอยู่ตรงไหนหลังจากนี้กันบ้างและใช่เวลานี้หรือไม่นะคะที่เราควรจะต้องกลับมาลงทุนในหุ้นจีนกันอีกครั้งลงทุนแมนร่วมกับบลจ.เบอร์ดินวันนี้จะพาทุกคนมาหาคำตอบกันค่ะแน่นอนนะคะว่าในช่วงแรกอยากชวนทุกคนเนี่ยมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าสิ่งที่เรดาริโอพูดไว้เนี่ยนะคะว่าตอนนี้ระเบียบโลกมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะและจีนเนี่ยแหละคือหนึ่งในมหาอำนาจขั้วใหม่ที่ต้องจับตาทำไมถึงเป็นแบบนั้นและความท้าทายรวมไปถึงปัจจัยต่างๆที่จะผลักดันให้จีนก้าวขึ้นมาได้จะมีอะไรกันบ้างวันนี้เนี่ยนะคะที่น่าได้รับเกียรติจากท่านแรกที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานั่นก็คือคุณโรเบิร์ต เพนาโลซา CEO จากบลจ.อเบอร์ดินประเทศไทยนั่นเองตอนนี้คุณรอบอยู่กับทีน่าแล้วนะคะคุณรอบสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณทีน่าสวัสดี Thank you ทุ for กคน joining ครั us บ today นะคะ Hi, it's a pleasure. Thank you very much for having us. ค่ะชัวร์ค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะคุณร็อบเนี่ยเตรียมข้อมูลมาให้เป็นอย่างดีแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปเดี๋ยวทีน่าจะขออนุญาตเป็นคนที่ wrap up นะคะข้อมูลที่ทางอเบอร์ดีนวันนี้เตรียมมาให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะคะคุณร็อบคะ as I mentioned before Ray Dalio has mentioned earlier that a new world order is coming as China poised to become an economic superpower and you seem to agree on this as well why is that and what has China been facing in the past and what are how can I say what are going to be the key catalysts to let the China be the new guard of the economy world from now? Yeah, sure. Thank you very much. Look, we certainly live in interesting times, and with interesting times come some fascinating opportunities. I have a slide which I'd like to start off with, if I may, and it probably requires quite a bit of explanation. I think it's important for us to understand this changing world order and such opportunities that we can really understand how history has actually shaped the world that we see today. So I don't know if I could maybe just show the slide. Sure. Thank you very much. So if you think about national development and I guess the leadership positions that countries have evolved over time, a lot of the positions has actually changed because of technological advances over time. So if you think about, the very beginning of time where, we started with, fire, steam, ships, mechanical, automotive, airplanes, the list goes on all the way to computers and now Wi-Fi. You really could see how the world and different countries, different regions have actually evolved in time and have actually taken those leadership positions. If we think about today and you think about even, I guess, looking for the next 20 to 30 years, the world and the technological advances we are actually seeing is moving exponentially. And that's really because of the use of data and things like artificial technology. You mentioned Ray Dalio. Ray Dalio wrote about the principles for dealing with changing world order.
And for those of you who may have read his book, he charts about the relative standings across different empires, and also talks about sort of China's prominence from the 1500s until today. Actually, it's not just Ray Dalio, but there's actually a prominent economist and scholar by the name of Angus Maddison, and he actually studied and constructed what the world order was for the last 20 centuries. And it's really interesting when you look at that study where China and the likes of India were from, I guess, 1 AD all the way to very recent times. And what this chart shows is actually China and India were really the predominant economies and actually had the leading standings in the global economy. And what we're seeing today, and myself and Nick will talk about the opportunity, is we believe we are about to see the mother of all mean reversion trades underway. And we'd like to talk about what the opportunities in there. If you look at this chart, again, as I mentioned, China and India had more than 50% of the world's GDP in the pre-industrialized era. And then in the 1300s, clearly we had the Mongols conquering much of Eurasia. And then by the mid-1500s, we saw the Ming dynasty prosper around the world, having about 34% of global GDP. And then by the 1600s, you really saw European countries come to the fold and take that leading position as they colonized much of the world. And then in the 1700s, the Qin dynasty in China obviously saw a huge boom in population and I guess technological progress through agriculture. By the time we reach the 1900s, you really see, I guess, all the inventions that we know today, whether it's the light bulb, the automobile car, the telephone, a lot of this has really come from the US. And it's no surprise that throughout that 19th century, the US has really been playing that leading role in the global world order. But it's really about, what's happening in China since, I guess, the 1950s, as we started to see this urbanization happening, this move from agriculture into cities, and the move, I guess, to make the economy more a market economy and connect to the rest of the world. That is really of interest and really what we want to talk about today. Other economies such as Japan, initially these countries grow through imitation and then through innovation. And again, China, certainly through the 90s, was no different. And we've actually seen then today greater living standards, urbanization, and income levels in a market like China today. Okay ค่ะ I see คุณ Rob is very stunning history นะคะ that you back us to the first AD right สิ่งที่คุณ Rob บอกเราเนี่ยนะคะต้องบอกว่าที่น่าถามคุณ Rob ไปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยณวันนี้ที่คุณเรดาริโอเขาบอกว่า world order เนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไปนะคะแล้วเขาก็มองว่าจีนจะกลับมาโดดเด่นรุ่งเรืองอีกครั้งนะคะกลับกลายเป็นมหาอำนาจอีกครั้งถ้านับตั้งแต่ปี 1500 เนาะที่คุณร็อบเขาได้ไล่ไทม์ไลน์ให้เราดูสมัยนั้นเนี่ยราชวงศ์หมิงนะคะก็ขึ้นมาโดดเด่นในประวัติศาสตร์โลกได้นะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นสิ่งที่คุณร็อบบอกก็คือว่าเขาอยากชวนเรากลับเข้าไปดูค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในยุคที่น่าสนใจมากๆนะคะเป็นยุคที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างรวดเร็วถ้าตีความจากที่คุณร็อบบอกเนาะและเราเนี่ยสามารถ
ย้อนกลับไปดูอดีตนะคะเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าประวัติศาสตร์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแต่ละประเทศขึ้นมามีอำนาจนะคะได้อย่างไรกันบ้างซึ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่ถ้าใครได้อ่านหนังสือของคุณเรย์ดาลิโอเนี่ยเขาก็จะบอกว่า principle of dealing with the new world order เขาก็จะบอกถึงหลักการเหตุผลของแต่ละประเทศที่เวียนกันขึ้นมาเป็นมหาอำนาจต้องมีองค์ประกอบอะไรกันบ้างใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณรอบเขาดึงมาให้เราดูก็คือว่าเขาสังเกตเห็นค่ะว่าสิ่งที่คุณเรย์ดาลิโอบอกแล้วมันเป็นจริงก็คือว่าพัฒนาการทางเศรษฐกิจนะคะมันเชื่อมโยงอย่างมีนัยสำคัญกับการขึ้นมาเป็นมหาอำนาจซึ่งการมีพัฒนาการทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ยมันมาจากรากฐานคือเรื่องของเทคโนโลยีที่ประเทศนั้นๆเนี่ยมีแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แบบระบบไฟใช่ไหมคะสตีมการมีระบบอุตสาหกรรมแบบไอน้ำเหล็กเรือนะคะไฟฟ้านะคะเรื่องของรถยนต์ประเภทแบบ internal combustion เชื้อเพลิงนะคะการบินนะคะทีวีคอมพิวเตอร์จนมาถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตในทุกวันนี้ก็จะสังเกตว่าใครที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีเหล่านี้แล้วเอามาต่อยอดได้เขาก็จะมีความเป็นมหาอำนาจติดตัวมานะคะในเรื่องของการที่จะเติบโตไปนะคะซึ่งสิ่งหนึ่งที่พูดไว้ก็คือว่าถ้าจากชาร์ตนี้เนี่ยจริงๆเราไม่ใช่แค่คุณเรย์ดาลิโอที่บอกไว้เท่านั้นนะคะแต่ว่าคุณร็อบบอกว่ามีนักอีโคโนมิสต์ที่โดดเด่นอีกหนึ่งท่านที่ชื่อว่าคุณแองกัสมาดิสันนะคะเขาได้กลับไปสตัดดี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่คริสตศักราชที่1นะจนวันนี้2022แล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่าถ้าย้อนกลับไปดูตามชาร์ตเมื่อสักครู่นี้นะคะอยากให้ทีมงานขึ้นดูให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะเราจะเห็นได้นะคะว่าช่วงก่อนนะคะช่วงก่อนที่เรียกว่า pre-industrial era ก่อนที่จะมียุคอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเนี่ยตอนนั้นอินเดียกับจีนนะคะคือกลุ่มประเทศที่มีบทบาท 50% นะคะของ GDP โลกนะคะก็คือเศรษฐกิจสำคัญมากเป็นครึ่งหนึ่งของโลกจนกระทั่งในช่วงปี 1,300 นะคะตอนนั้นเนี่ยมองโกเอาชนะยูเรเซียได้ใช่ไหมคะแล้วก็ปีช่วง 1,500 ตอนนั้นก็ไชน่าจีนก็รุ่งเรืองอย่างราชวงศ์หมิงอย่างที่ได้เรียนบอกไปนะคะตอนนั้นเนี่ยนะคะเศรษฐกิจจีนเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำโดยมีสัดส่วน GDP ถึง 34% ของ GDP โลกก่อนที่300 ปีต่อก่อนที่ขออภัย100 ปีหลังจากนั้นยุโรปก็จะขึ้นมานะคะเป็นยุคของยุโรปที่รุ่งเรืองใช่ไหมคะก็เกิดการสร้างล่าอาณานิคมนะคะแล้วก็ปฏิวัติอุตสาหกรรมทั่วโลกนะคะก่อนที่ในช่วงปี 1,900 ก็จะเป็นยุคของอเมริกานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเพราะเราก็เห็นอเมริกาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการผลิตนะคะทั้งเรื่องของสินค้าอุตสาหกรรมผลิตเหล็กนะคะแล้วก็เยอะแยะมากมายที่เป็นเทคโนโลยีที่เราเห็นมาในปัจจุบันส่วนของฝั่งจีนเองก็ต้องบอกว่าตัวของจีนเนี่ยในช่วงปี 1949 ตอนนั้นจีนกลับไปเป็นคอมมิวนิสต์มาเป็นเทคโรว่าเป็นคอมมิวนิสต์ชัดเจนใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยจีนก็เรียกว่าเจอกับภาวะที่เปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดนะคะซึ่งต้องบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยนอกจากการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Great Leap Forward นะคะการเขาเรียกว่ายุคนั้นเนี่ยเหมาเจ๋อตงเข้ามาใช่ไหมคะก็มีการปฏิวัติวัฒนธรรมนะคะแล้วก็เจอภาวะอดอยากครั้งยิ่งใหญ่ของจีนในช่วงปี 1958 ถึง 1961 นะคะเพราะตอนนั้นเนี่ยจีนเขาบอกว่าเขาต้องเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศแล้วก็เปลี่ยนภาคการเกษตรให้มาเป็นภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดนะคะอันนี้เรียกว่าต้าเย่จิ้นหรือว่าGreat Leap Forward ที่เกิดขึ้นตอนนั้นนั่นเองและหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยทำให้จีนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะสิ่งที่ยกระดับมากๆในช่วงเวลาสัก1990 เป็นต้นมาอย่างที่คุณร็อบบอกนะคะจีนไม่ได้แค่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมอย่างเดียวแล้วนะคะแต่ว่าเขายังยกระดับทั้งเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะความเป็นเมืองการศึกษาแล้วก็ระดับรายได้ของภาคประชาชนด้วยซึ่งการยกระดับตรงนี้มันจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวให้คุณร็อบเล่าให้ฟังกันต่อค่ะคุณร็อบค่ะ please continue ค่ะ Thank you very much. So that's kind of the context, and if you can go to slide 2, I want to just talk about what's been happening since 1970s, where China decided that it really wanted to focus its attention on economic reform and urbanization, turning farmland, and state-owned enterprises to cities and moving into this market economy. Much of this boosted domestic living standards and international economic activity. Again, a lot of this is known, but it's important context because this helps pave the way of China's intentions going forward. If you look at slide number 3, slide number 3 talks about, again, over the last 60 years, China has managed to actually extend the life expectancy of its people from 46 years
all the way today to actually 78 years. It came down a bit during the COVID, but it's actually expected now to move up to 78 years. And we've seen this because of improvements in living standards, education, healthcare, as well as the provision and services that's actually moved beyond urban and into rural. And then on to slide 4, over the same time period, the Chinese have actually dramatically boosted income levels, over 100-fold. And it's very similar to what you see in Malaysia, well above countries like India, Indonesia, Philippines, and even Thailand. It's certainly encouraging that the government is keen now to create this common prosperity for all of its people. And I think this is important because if you compare, I guess urban workers, they're earning about 2.5 times more than rural workers. So again, getting this balance right is very important for the Chinese government and clearly for the stability of the country. To do this, the government is very clear with where it's going to be spending public services and its money on. So, we should expect to see more investment in education and in healthcare to help facilitate this, I guess, mobility of labor, and as we actually see them improve productivity across the whole country. Okay, ค่ะ I see very interesting as well ค่ะสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณร็อบบอกว่านอกจากคอนเซปต์ที่ทำให้เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์มาแล้วว่าเขาเติบโตและผ่านอะไรมาบ้างจนถึงวันนี้ที่เขามีพัฒนาการอย่างรวดเร็วหลังปี1970เนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยค่อนข้างโฟกัสไปที่เรื่องของการปฏิรูปเศรษฐกิจแล้วก็การสร้างความเป็นเมืองให้เกิดขึ้นนะคะเขาเปลี่ยนพื้นที่เกษตรกรรมให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมมากขึ้นนะคะเปลี่ยนเรื่องของภาคการผลิตของเขาเนี่ยให้เป็น state owned enterprise ก็คือมีภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนนะคะแล้วก็เปลี่ยนเรื่องของการบริหารจัดการนะคะเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยให้มีการกระตุ้นกันมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของการบริโภคภายในประเทศทั้งหมดของคนจีนทั้งหมดเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็เพิ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจกับต่างประเทศมากขึ้นด้วยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ปี1970เป็นต้นมา50ปีที่ผ่านมานะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตัวเลขทางการเงินและเศรษฐกิจของจีนที่เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างเดียวแต่สิ่งหนึ่งที่ตามมาด้วยอย่างที่คุณร็อบบอกว่าจีนเขามุ่งเน้นให้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตตามมาเช่นกันนะคะอายุเฉลี่ยของคนจีนจากแต่ก่อนเนี่ยนะคะอยู่ที่46ปีเท่านั้นเองตอนนี้60ปีผ่านไปเนี่ยนะคะก็ถือว่าอายุเฉลี่ยของคนจีนตอนนี้สูงถึง78ปีนะคะก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าไม่ได้มาแค่เรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่ว่าเรื่องของ healthcare คุณภาพการรักษาอายุยืนขึ้นการศึกษาดีขึ้นนะคะแล้วก็เซอร์วิสต่างๆก็ดีขึ้นและที่สำคัญคนก็รวยขึ้นด้วยดูได้จากอะไรคะดูได้จาก GDP per capita เนี่ยนะคะที่เขาบอกว่าถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยต้องบอกว่าincome level หรือรายได้เฉลี่ยระดับรายได้ของคนจีนเนี่ยนะคะสูงขึ้นเป็น100 เท่าเลยนะคะจากแต่ก่อนถ้าดูจากชาร์ตเมื่อสักครู่นี้เนี่ยในช่วงของปี1960จนถึงปี2021เนี่ยการก้าวกระโดดเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะอยู่ดีๆจากก่อนหน้านี้ที่หลายคนอาจจะบอกว่าโหจีนลำบากรายได้น้อยกว่าเราเยอะนะคะค่าแรงก็ถูกแต่วันนี้ที่เขาก้าวกระโดดขึ้นมาเขาขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับมาเลนะคะอินเดียอินโดนีเซียรวมทั้งบ้านเราด้วยแบบเผลอเกินบ้านเราแล้วด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็เลยทำให้ภาครัฐตรงนี้ต้องเข้ามาบริหารจัดการนะคะถ้าใครจำกันได้ช่วงปีที่แล้วจะมีว่า common prosperity นะคะก็คือความรุ่งเรืองร่วมกันเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำต่างๆนะคะโดยที่เขาบอกว่าตอนนี้เรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยจีนก็เป็นอันนึงที่เจอปัญหาเพราะว่าโตค่อนข้างเร็วคนที่ทำงานในเมืองได้รายได้มากกว่าคนที่อยู่ในชนบทถึง 2.5 เท่าและนี่ก็เป็นสิ่งที่ภาคทางการจีนเนี่ยต้องเร่งลงมาจัดการเพื่อที่จะทำให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตนั่นเองค่ะ Back to you คุณร็อบ Thank you very much. So that's the context of the past about the changing world order, and that's briefly as to where we stand today. I began by saying about we live in interesting times, and in interesting times actually come opportunities. And if you look at China today, we have a population of 1.4 billion people. That's 1/6 of the world's population. That there's about 900 million workforce in China today. And we're about to see
hundreds of millions of people be affected by these new technological developments, in particular the likes of artificial intelligence. China has made it very clear that it wants to be a science and technological superpower. Actually, if those of you who may have followed the previous National Congress meetings, you would have heard that China was investing about $1.4 trillion, all the way to 2025 in new technologies. Some of these new technologies actually included artificial intelligence. And so the likes of AI and robotics, they're going to be used to solve its middle income trap. We believe that this new technology and this evolution, and I explained what's happened over 20 centuries, is not only going to help the country boost its economic growth, its productivity, it's going to grow income per capita. It's also going to improve things like security, art, leisure, health, as well as the longevity of its citizens. So AI is clearly going to be crucial to, I guess, China's future economic growth. And we think this is a very important piece of the puzzle, particularly given as, the Chinese population is aging and the fertility levels are actually continue to remain low. So to be able to get this right, and the reason why we're very confident that this changing world order is likely to happen, certainly in our lifetime, is because China ticks a lot of the boxes. When we look at some key fundamental building blocks you need to have in place, number one, talent, data, technology, regulation, market collaboration. China ticks all the boxes. On this chart that I'm showing, every year China has, over 4.7 million STEM graduates every year. These STEM graduates are going to need to do something. They're going to have to be work and obviously be productive citizens in China. We can only imagine, the types of work that they're going to then be providing China. And this compares to, the leading countries like the United States, which, you're seeing, just under 600,000 graduates a year. When we look at, other intellectual studies such as McKinsey actually says that artificial intelligence could actually boost China's GDP by 0.8% to 1.4% per annum. And when we look at even some US-based studies, so there's actually a Washington think tank called the Center for Data Innovations. They look at China today and say that actually about 32% of businesses in China are actually applying artificial intelligence in their business. And this compares to in the US, which currently they're reporting only 22%, and then 18% for the EU. So again, China's already embracing all of this to actually boost its productivity and growth. And other statistics talk about research papers, investment funding. Basically, again, you're seeing a lot and a large amount of capital, talent, regulation change and collaboration, all those boxes that I was mentioning being ticked. So certainly when we look out to 2030, again, this comes from McKinsey, but they're talking about $600 billion worth of economic opportunity across a number of sectors. That's going to put China in a very leading position. And so going back to that new world order, we think that that's actually happening now and in our lifetime. And we think that there's a lot of opportunities that we see in the investment world that investors can benefit in. So long story short, imagine China now, this sort of 24/7, 365 machine, being able to, get itself out of this middle income trap using these new technologies. And I think the opportunity is really exciting. Very interesting and exciting นะคะ listening to your figures that you just share us เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่คุณรอบบอกเนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เขาเล่าถึงประวัติศาสตร์แล้วก็มาถึงปัจจุบันว่าจีนกำลังเจออะไรกันอยู่จัดการเรื่องความเหลื่อมล้ำยังไงนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณรอบบอกก็คือว่ามองไปในอนาคตด้วยล่ะตอบคำถามที่น่าถามไปตอนแรกว่าคุณรอบคิดว่าอะไรที่จะทำให้จีนนั้นก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในมหาอำนาจในระเบียบโลกใหม่ได้อย่างที่คุณเลดาริโอเขาบอกไว้นะคะเขาบอกว่าจริงๆวันนี้อย่างที่เกริ่นไปเลยว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่แบบน่าสนใจมากและในช่วงเวลานี้เมื่อมันมีการเปลี่ยนผ่านมันจะมีโอกาสการลงทุนมหาศาลที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาเจอหรือเปล่าโอกาสนั้นเขามองไปถึงจีนค่ะทำไมถึงเป็นจีนข้างหน้าเขามองเห็นอะไรบ้างต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยจีนมีประชากร 1,400 ล้านคนนะคะประมาณ1 ใน 6ของโลกนะคะมีแรงงานประมาณ900 ล้านคนนะคะ100 ล้านคนเนี่ยแรงงาน100 ล้านคนจะถูกแอฟเฟคด้วยเรื่องของ AI เรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาแทนที่เพราะฉะนั้นจีนเขาเห็นเรื่องนี้ค่ะว่ายังไงถ้าเขาจะเติบโตไปให้ประชากรของเขาโตไปได้ด้วยเขาต้องเน้นเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมแล้วก็วิทยาศาสตร์ซึ่งเขานั้นมุ่งเน้นการลงทุนนะคะถ้าใครได้ฟังเนี่ยการประชุม National Congress รอบที่ผ่านมาเขาประกาศว่าเขาจะลงทุนกว่า 1.4 ล้านเหรียญนะคะในเรื่องของการทำ research ในเรื่อง new technology นะคะซึ่ง AI เนี่ยในมุมของคุณรอบเองบอกว่ามันจะมาแก้ปัญหาได้หลายอย่างเลยทั้งเรื่องของการข้ามผ่านกับดักmiddle income trap นะคะกับดักรายได้ปานกลางนะคะทำให้ productivity ของประเทศมากขึ้นรายได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ทั้งเรื่องของแบบคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ AI เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะเป็นปัจจัยสำคัญว่าจีนถ้าเอาชนะได้ซึ่งเขาพยายามที่จะเอาชนะอยู่แล้วก็พยายามที่จะลงทุนกับเรื่องนี้อยู่นะคะก็จะทำให้จีนเติบโตไปได้อีกระดับหนึ่งซึ่งตอนนี้จีนเนี่ยพยายามที่จะtick the box ให้ครบนะคะที่จะเกี่ยวข้องกับอะไรที่ทำให้เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจในโลกใหม่ได้อย่างยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพคนนะคะ talent นะคะข้อมูลเทคโนโลยีกฎระเบียบต่างๆที่เขาพยายามจะปรับปรุงแล้วก็ market collaboration นะคะความร่วมมือกันของภาคธุรกิจของเขาเองเขาบอกนะคะว่า talent เนี่ยน่าสนใจมากคนจีนที่จบ STEM ด้าน STEM นะคะก็คือ Science Technology นะคะ Engineering นะคะแล้วก็ตัวของ Mathematics ทั้งหมดที่เป็น Fundamental ของเรื่องการคิดค้นนวัตกรรมในเทคโนโลยีเนี่ยปีหนึ่ง4 ล้านกว่าคนนะคะเยอะกว่าอเมริกาหลายเท่านะคะในขณะที่ฝั่งของตัวของ Research Paper ตอนนี้มันก็ชัดเจนว่าตอนนี้จีนเนี่ยผลิตนะคะ Research 1 ใน 3ด้าน AI ของโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าลองคิดดูว่าถ้าจีนเนี่ยสามารถเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีในโลกอนาคตได้แล้วมันทำได้24 ชั่วโมง7 วันต่อสัปดาห์365 วันต่อปีอ่ะการเติบโตของเศรษฐกิจจีนมันจะไปถึงไหนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในมุมของคุณรอบเองเขาเชื่อมากว่าเขาจะได้เห็นนะคะการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจของโลกจะเกิดขึ้นในยุคที่พวกเรายังอยู่เนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะเข้ามาศึกษาหาความรู้ตอนนี้ back to you กับคุณรอบ Thanks very much. So maybe my last slide is, this is what the opportunity is, and we certainly feel that, this hasn't yet been priced into the markets. So if you look at slide number 6, clearly China is dominant in its share of global GDP. But when we look at actually its representation, both in global aggregate indexes for bonds, for example, or the MSCI World Index for equities, this hasn't been priced fully in yet. So for us, again, going back to my earlier point, I think this is really the mother of all mean reversion trades that we could see certainly in our lifetime, and we certainly think that there's an opportunity, within the next 5 years that investors could absolutely benefit in. So I'll leave it at that, and I would look forward to hearing from my colleague Nick Yeo talk about the opportunities. Thank you. Thank you so much for your insightful information,นะคะคุณ Rob. It's very useful for us to see how the China can become the next superpower for the economic world. Okay, thank you so much ค่ะคุณ Rob. ต้องบอกนะคะว่าคุณ Rob ทิ้งท้ายไว้ให้เรานะคะได้เห็นภาพกันนะว่าณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คุณ Rob พูดมาทั้งหมดโอกาสทั้งหมดที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในมุมของคุณ Rob ก็คือว่าในมุมของ financial market อ่ะมันยังไม่ได้ price in เข้าไปทั้งหมดนั่นคือเหตุผลว่าทำไมวันนี้อเบอร์ดีนถึงอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกคนฟังว่าอเบอร์ดีนนั้นเห็นโอกาสนะคะว่าในอนาคตข้างหน้าตลาดการเงินมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกเยอะมากนะคะเพราะ financial market ยังไม่ได้ price in เรื่องราวการเติบโตเหล่านี้ของจีนขนาดนั้นมันยังมีพื้นที่ให้เราได้เข้าไปร่วม
ขบวนการเติบโตตรงนี้ในระยะยาวสำหรับการเติบโตของจีนในอนาคตกับระเบียบโลกใหม่ด้วยซึ่งวันนี้คุณร็อบได้บอกแล้วนะคะว่าเขาไม่ได้มาคนเดียวนะคะเขาก็ได้ชวนอีกหนึ่งท่านซึ่งต้องบอกว่าสดตรงจากฮ่องกงวันนี้นะคะเป็น Head of China Equity จากบลจ.อเบอร์ดีนนะคะมาเล่าให้เราฟังกันค่ะว่าสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่ทีมเขาเห็นเนี่ยเขาเห็นอะไรยังไงกันบ้างแต่ว่าคำถามแรกที่น่าจะถามเขาก่อนก็คือที่น่าเชื่อว่าภาพใหญ่คุณร็อบได้อธิบายให้เราเห็นชัดเจนแล้วแหละแต่ภาพระยะกลางระยะสั้นตอนนี้สิ่งที่ทุกคนรู้สึกกับตลาดจีนก็คือเรื่องของความท้าทายที่เกิดขึ้นตอนนี้มันดูเหมือนกับว่ามันเข้ามา challenge มาทดสอบความแข็งแกร่งของจีนเป็นอย่างมากประเด็นก็คือว่าความท้าทายที่เกิดขึ้นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นตรงนี้มันจะกระทบกับความเป็นมหาอำนาจของจีนสเต็ปต่อไปในก้าวอนาคตขนาดไหนนะคะวันนี้ทีน่าอยู่กับคุณนิโคลัสโยนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วขออนุญาตเรียนเชิญคุณนิโคลัสโย Director and Head of Equity จาก China บลจ.อเบอร์ดีนั่นเองสวัสดีค่ะคุณนิกค่ะสวัสดีครับ Thank you for joining us today นะคะคุณนิก Thanks for having me. Yeah, thank you. Thank you for having us. Okay ค่ะ so you from Hong Kong right Yes, I've been a resident in Hong Kong for the last 15 years. Wow. So how's everything in Hong Kong now? We still have a quarantine whenever we return to Hong Kong, but some of these restrictions have been easing. So it's getting easier for us to travel out of Hong Kong. Hope to be in person in the near future in Thailand. Yeah. ชัวร์ค่ะก็ถามคุณนิกเล็กน้อยนะคะตอนนี้ฮ่องกงเป็นยังไงบ้างคุณนิกอยู่ฮ่องกงมา15ปีแล้วนะคะตอนนี้เขาบอกว่าควอรันทีนก็ลดลงแล้วก็สามารถเดินทางได้เดี๋ยววันไหนมีโอกาสก็จะได้มาเจอกับทุกท่านมากขึ้นแบบตัวเป็นๆนะคะคุณนิก how we talk about the challenges that China has facing right now so which part of the risks that you concern the most and will it affect an economic superpower of China in the new world order Well, thank you for your question. But before I answer your question, maybe you can help me translate my key message in 7 words. China is recovering, but bumpy by now. So maybe you want to translate those 7 words. Okay, sure ค่ะคุณนิก In บอก case ว่า you're ก่อน lost in my presentation, these are the 7 words that you have to remember. โอเคชัวร์คุณนิกบอกว่าก่อนที่จะตอบคำถามที่หน้านะคะให้ช่วยแปลประโยคนี้ให้ฟังหน่อยให้ประโยคนี้ให้ทุกคนได้เห็นภาพกันก่อนนะคะว่าตอนนี้จีนกำลัง recovering นะคะกำลังฟื้นตัวแล้วแต่จะฟื้นตัวแบบขึ้นลงนะคะเรากำลังเจอเหมือนแบบ bumpy situation นะคะแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแต่กำลังอยู่ในเทรนด์ที่ฟื้นตัวเป็นขาขึ้น it's an upward trend right Yes, definitely. Okay. Recovering. But a bit bumpy. Not directly in the same way. Okay ค่ะ Yes, So I will back to explain. Yeah, I'll explain the 4 risks why it will make this recovery bumpy compared to previous recovery that we have seen in the Chinese economy. So if I were to rank the 4 risks facing China today in descending order in terms of severity or the materiality of this risk, I would still say the first one being the China's strict zero COVID strategy or policy. You still have lockdown, you still have quarantine. So that's the first risk. The second risk is what we call the real estate deleveraging, reducing the debt in the real estate sector. The third risk is geopolitics, namely with regards to Taiwan, whether there will be a physical conflict, although we don't rule out accident. So that will be a risk that we want to explain further on. The fourth risk that has been quite topical last year, less so this year, is regulatory tightening, especially on the not just the real estate, but on the internet platform companies, Alibaba, Tencent, the regulatory tightening. Now, very quickly, let me go to the first risk. Why do we say that the zero COVID policy in China is still a very difficult one? And over here, you will see that, there are many different policies that the government is implementing in order to achieve the stability, including the health stability, that they do not want to see an increase in the number of deaths in this pandemic. So the stability on the healthcare side is a huge population. Some of the lower tier cities do not have the healthcare facilities
to manage a very high increase in people who are sick from COVID. But on the COVID situation, we believe that it is starting to become less stringent. After what happened in Shanghai with the lockdown, we are seeing government relaxing some of the measures with regards to the zero COVID. Now, after the 20th National Congress, where leaders will be changed, presidency most likely will have his third term. After the Congress, we could hear more about the government focusing more on the economics. Perhaps that will help with regards to easing on some of these COVID policy. So focus more on the economy and less on politics. So that we will see more relaxation as well on the zero COVID strategy. Now, the second risk is the real estate deleveraging. Very quickly, in a nutshell, the government is trying to reduce the credit bubble in the real estate. It is not recovering through the old method of reflating the real estate economy. It doesn't want to do that. In fact, you have to give the Chinese government the credit that it wants a consolidation in the real estate sectors. They want fewer developers in the real estate. They want less debt, less borrowings in the real estate sector. If it doesn't tackle this problem, it will become Japan in the 90s. So it is doing something that is very painful in the short term, but over the long term, this will be healthier for the Chinese economy. It will reduce the contribution of real estate to Chinese GDP from 30% currently to perhaps less than 15% in the future. That is a better mix of economic development than one that is reliant on speculation on real estate, on credit bubble in the real estate. So we believe that the government will continue to pursue a consolidation in the real estate, but it will also have the levers to increase the confidence of the buyers in real estate. For example, by reducing the down payment for the second home buyers, the upgraders, reduce the down payment so that they can buy the second home, so that they can upgrade from their current home. So definitely quite a lot of things that government can do to support the confidence in the buying of the real estate. So that's why it's a number 2 risk, not number 1. The number 3 risk is Taiwan situation. In short, we do not believe that China wants to engage in a conflict with Taiwan. It still wants a peaceful reunification with Taiwan. And any conflict in the Straits of Taiwan today will only cause the economy to go back a few years. That will be a risk of China becoming the next real superpower. That's not what China wants. It will slow it down, which is why we believe that the physical conflict with Taiwan is not on the table today. Lastly, the regulatory tightening on the real estate, not on the real estate, but on the platform companies like Alibaba, Tencent, and all these companies is gradually easing. And one of the key reasons behind that is the regulatory tightening has caused unintended consequences of higher unemployment rates. With some of the young graduates coming out of university, that is not the purpose of the regulation, which is why the government is easing on the regulatory front. So these are the 4 risks that we are facing, and that will cause some drag on the recovery that we are expected to see in China. Wow, very interesting ค่ะคุณนิกบอกนะคะว่า4ปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ตอนนี้เขามองอยู่เนี่ยเขาไล่ตามลำดับความสำคัญเนาะข้อแรกก็คือเรื่องของนโยบาย Zero COVID นะคะซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ามันก็ดูเหมือนจะดีขึ้นเนาะแต่ก็เราก็ยังเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงและถ้าเรื่องนี้มันยังบานปลายอยู่มันก็จะส่งผลต่อระบบสาธารณสุขของจีนนะคะซึ่งมันดูเป็นเรื่องใหญ่แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยหลังจากนี้ให้ติดตามนะคะการประชุม National Congress ที่จะเกิดขึ้นเดือน10เดือน11หลังจากนี้ก็เขาก็ต้องบาลานซ์นะคะคือเขาจะมีการเปลี่ยนผู้นำไม่ได้เปลี่ยนหรอกแต่ว่าเป็นวาระของการเลือกตั้งผู้นำใหม่ซึ่งก็
หลายคนก็บอกว่าสีจิ้นผิงก็ยังคงได้อยู่เนี่ยแหละแต่แค่ว่าณตอนนี้เหมือนประเด็นข้างในเนี่ยเขาโฟกัสทั้งเรื่องของ politics การเมืองภายในประเทศด้วยแล้วก็เรื่องของระบบเศรษฐกิจด้วยนะคะคือเขาก็ไม่อยากให้คนมีความเสียหายจากเรื่องของโควิดเยอะเพราะฉะนั้นต้องทำยังไงก็ได้ทุกวิถีทางโดยที่อาจจะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจเยอะแต่ถ้าสมมติว่ามันผ่านเรื่องของความขัดแย้งการเมืองข้างในจบกันไปแล้วผ่านการประชุมนี้ไปแล้วทุกคนมาโฟกัสเรื่องของเศรษฐกิจกันได้ดีมากขึ้นก็อาจจะมีนโยบายที่ชัดเจนมากขึ้นว่าจะเดินหน้าต่อไปทางไหนสำหรับเรื่องของ Zero Covid อันที่2เรื่องของ real estate deleveraging เนี่ยนะคะก็คือการลดหนี้ในภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งในมุมนี้เนี่ยฝั่งของคุณนิกเขามองนะคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ฝั่งทางการจีนเนี่ยนะคะเขาอยากจะทำให้ภาพระยะยาวของเศรษฐกิจจีนน่ะมันแข็งแรงมากขึ้นไม่อย่างนั้นเนี่ยจีนจะเจอกับปัญหาเดียวกับญี่ปุ่นนะคะโดยที่ณตอนนี้เองเนี่ยเขาพยายามที่จะลดสัดส่วนภาคความสำคัญของภาคอสังหาริมทรัพย์ต่อระบบเศรษฐกิจจีนตอนนี้มีอยู่ประมาณ 30% เขาพยายามจะลดให้มันเหลือแค่ไม่เกิน 15% นะคะซึ่งการที่มีมิกซ์ของระบบเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ภาพรวมเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้นะคะและอย่างไรก็ดีถ้าเขาจะกลับมาเขาเรียกว่ากระตุ้นภาคอสังหาอีกครั้งหนึ่งเขาก็ยังมีอาวุธที่ทำได้ยกตัวอย่างเช่นสำหรับใครที่อยากจะมาซื้อบ้านหลังที่2นะคะหรือว่าอัปเกรดที่อยู่อาศัยของตัวเองเดิมก็อาจจะลดเรื่องของดาวน์เพย์เมนต์ลงให้เขาเข้าถึงการซื้อแบบนี้ได้ง่ายขึ้นแต่ภาคของอสังหาริมทรัพย์ที่กู้หนี้ยืมสินกันมาเยอะแยะมากมายแต่ก่อนเนี้ยจนตัวมันมีไขมันเยอะเนี่ยนะคะเขาอยากจะลดลงแล้วก็ควบคุมให้สถานการณ์มันไม่บานปลายไปเป็นวิกฤตอสังหาในจีนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าข้อนี้ก็เป็นความเสี่ยงแต่เขามองว่าจีนน่าจะจัดการได้ข้อที่3ค่ะคือเรื่องของความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะคะ geopolitical risk โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไต้หวันทีนี้ชอบที่คุณนิกบอกว่าชัดเจนเลยนะคะว่าการที่ถ้าจีนจะทำอะไรกับไต้หวันเนี่ยมันจะส่งผลให้จีนเนี่ยเศรษฐกิจต้องย้อนหลังกลับไป 2-3 ปีซึ่งมันไม่ใช่โจทย์ของจีนค่ะจีนวันนี้เขาอยากจะเดินขึ้นไปเป็นมหาอำนาจให้เร็วที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มาถ่วงเขาเนี่ยเขาไม่น่าจะเลือกทำเพราะฉะนั้นในมุมของอาบาดีนและคุณนิกเองก็เลยมองว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นความเสี่ยงมากในระยะยาวและเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของกฎระเบียบภายในของจีนเองนะคะที่ก่อนหน้านี้เขามาจัดการกับอินเทอร์เน็ตคอมพานีทั้งหลายที่เราเห็นข่าวกันนะคะซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ามันผ่อนคลายลงแล้วเพราะอะไรเพราะว่าจีนเริ่มเห็นแล้วว่าการไปจัดการกับเทคไจแอนท์พวกนี้มันส่งผลต่อภาคการจ้างงานของจีนค่ะคนจบใหม่มาอัตราการว่างงานเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะบริษัทพวกนี้ไม่จ้างงานเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อภาพใหญ่ของเขาเพราะฉะนั้นนี่คือภาพใหญ่ๆที่เขามองว่ามันก็ดูเป็นความเสี่ยงไหมเขาก็ยอมรับว่าเป็นความเสี่ยงแต่เขาก็มองว่ามันเป็นการที่จีนน่าจะสามารถบริหารจัดการได้นั่นเองทีนี้ถ้าถามเขาต่อให้ค่ะว่าแล้วถ้าระยะกลางเนี่ยจีนผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้ระยะยาวเนี่ย key catalyst สำหรับการเติบโตของจีนเนี่ยมันจะคืออะไรแล้วมันอยู่ตรงไหนกันบ้างคุณนิกคะ so what's going to be the driver of the Chinese economy over the long term from now on? Okay, thank you. Can we have the next slide 11 up, please? So, in relation to your question, whether China will become the next superpower, we still believe in that. But you may ask as well, with the reduction of the contribution from real estate, what is going to replace the real estate as the growth driver in the long term, 5 years, 10 years in China? These are the 5 drivers or the 5 themes that we observe in China that will be the future driver. First is aspiration, second is digital, third is green, fourth is health, and fifth is wealth. So very quickly, a brief explanation on aspiration. Aspiration refers to the young generation in China. Those Generation Z, born in the 90s, they have a different taste for goods and services. They want a higher quality of life. They want a higher quality of services, higher quality of food, products, luxury or non-luxury. They all want high quality. This is a generational shift, which is creating a lot of opportunities in the consumption space for us. The next is digital. Digital is about software and hardware. And Kun Rob has talked about the need to be innovative in order to propel China to become a global superpower. But at the same time, in this competition with the US, it needs to step up even faster. There is increased urgency for China to improve on digitalization. So this is the second theme that we find a lot of opportunities. Green is another area. I'll explain why green is very important. It solved the problem with the import of fossil fuel, oil and gas. It also solved the pollution issue in China.
and that creates a big industry for us to pick opportunities from this particular driver or particular theme. Health and wealth, very simple to explain these two. The country is getting older, is getting wealthier, so there is a need for higher demand. So maybe Tina, you want to translate first before I give you some more statistics? Yeah. โอเคค่ะต้องบอกว่าคุณนิกพูดไว้น่าสนใจมากนะคะว่าสิ่งที่น่าถามต่อคือแล้วอะไรล่ะที่จะมาแทนเป็นแคตตาลิสต์สำหรับการผลักดันเศรษฐกิจจีนให้เติบโตในระยะยาวต่อไปแทนที่ภาคอสังหาริมทรัพย์ที่เขาบอกว่าจีนตั้งใจจะลดความร้อนแรงตรงนี้ลงลดการพึ่งพาการเติบโตด้วยภาคอสังหาลงเขาบอก5ธีมนี้ค่ะ aspiration นะคะ digital green health and wealth อธิบายทีละอันสั้นๆ aspiration ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเอาง่ายๆก็คือความอยากอยู่ดีกินดีขึ้นนะคะของเด็กรุ่นใหม่นะคะซึ่งเด็กรุ่นใหม่ในจีนก็คือพวก Gen Z ทั้งหลายจริงๆทีน่าว่าอาจจะ cover กับกลุ่มใหญ่มากขึ้นด้วยคนเราณวันนี้ทีน่าไม่ใช่ Gen Z แต่ทีน่าก็รู้สึกว่าอยากอยู่ดีกินดีมากขึ้นคนพร้อมจะใช้จ่ายมากขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็น luxury brand นะคะแต่คนต้องการของคุณภาพดีของพรีเมียมนะคะของที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นจริงๆนะคะอันที่2คือเรื่องดิจิทัลซึ่งสอดคล้องกับที่คุณรอฟพูดนะคะว่าจีนนั้นเนี่ยต้องพยายามที่จะมีฟุตพริ้นท์นะคะในเรื่องของเทคโนโลยีที่ชนะอเมริกาให้ได้เขาต้อง step forward ให้เร็วขึ้นซึ่งเขาพยายามในด้านนี้มากแล้วก็ทุ่มเทในเรื่องของเม็ดเงินเต็มที่อันที่3คือเรื่องของ green นะคะซึ่งก็เป็นพลังงานสะอาดพลังงานทางเลือกที่เราเห็นว่าตอนนี้ทุกคนก็กำลังเล็งแล้วก็โอกาสของจีนเนี่ยในทางนี้มันยังมีอีกมหาศาลเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังแล้วก็แน่นอนเรื่องความแข็งแรงอายุยืนขึ้นนะคะสุขภาพดีขึ้นนะคะก็มาพร้อมกับความมั่งคั่งนะคะแกนของ wealth ที่มากขึ้นมันก็เป็นธีมของคนจีนที่หลังจากนี้5ธีมนี้นั่นแหละจะเป็นตัวผลักดันให้จีนนั้นเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของโลกนั่นเองอันนี้คือในมุมของคุณนิกแล้วก็คุณในมุมของอเบอร์ดีนั่นเองค่ะ please continue ค่ะคุณนิก Yeah, very quickly on next slide 12, we'll give you the evidence, supporting evidence or statistic to remind everyone why we like the aspiration theme. The premium consumer population is forecasted to grow 4 times to surpass the US. So this group of middle income will be much bigger than the US by 2050. And one of the drivers of this wealth generation is what Rob mentioned early on about urbanization. Urbanization rate in China is around 63%. It is still below Japan's 80%, US over 80%. Urbanization will drive the wealth generation in the population. Another important driver is that, like I mentioned earlier on, the generation is different this year. It's different in our time. The younger generation are much more willing to spend more for higher quality products. So this is driving the aspiration theme. If you go to the next slide, slide 13, what is driving the digital story? The digital story, for example, China still need to import around $300 billion US. This is a net import of semiconductor chips. Now, if you ask the Chinese government, are they happy with that? Definitely not. They do not want to be held at the mercy of foreign imports. What happens if the USA don't export to China anymore? So China wants to be self-sufficient in semiconductor chips. The tension with the US is increasing more investment into the semiconductor innovation. So the gap in technology will gradually narrow with the West, and rapidly so because of the engineers that China is able to produce. So this is a driver of the localization of semiconductor or digitalization in China. So a huge localization trend. The next slide on 14, what is driving green? Like I said early on, China doesn't want to import so much oil and gas from the Middle East, even from Russia. So it wants to kill 2 birds with 1 stone, and that is to expand and to invest its green energy industry. And it has been doing so for a number of years in order to reduce the reliance on oil and gas imports, and at the same time to resolve the pollution issue in China. So you will see that China has built a formidable industry in solar supply chain. It now represents 90% of the solar supply chain globally, not just in China.
So a dominant player in the renewable energy space. And on the next slide, 15. So what is driving, the healthcare and the wealth management? Like I said earlier on, right now the median age of the population is 38. By 2050, you'll be 46. Due to the one-child policy, China is aging, but China is also getting wealthier. It is getting wealthier and aging at the same time. This means that there's lots of opportunity for healthcare and wealth management. They want to take care of their medical insurance and all that. So another key reason why we like health and wealth as a team. Wow, that's great ค่ะคุณนิกต้องมาบอกนะคะว่าแล้วใน5ธีมนี้เนี่ยอะไรคือปัจจัยในการขับเคลื่อนกันบ้างอันแรกนะคะที่เมื่อสักครู่อาจจะโชว์สไลด์ไปด้วยกันนะคะสไลด์ที่12เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะคุณนิกบอกว่าอันแรกเลยนะตอนนี้เนี่ยนะคะการใช้จ่ายของผู้บริโภคของคนจีนเนี่ยนะคะสำหรับลูกค้ากลุ่มที่เป็นพรีเมียมเนี่ยเติบโตนะแซงหน้าสหรัฐเนี่ยนะคะคือต้องบอกว่าแซงหน้าไปสักพักหนึ่งแล้วและที่สำคัญเนี่ยถ้าเทียบกับตัวเองในอดีตที่ผ่านมาคือเขามองว่าณปี2050เนี่ยนะคะตัวเลขของ Premium Consumer เนี่ยจะสูงขึ้นอีก4เท่าตัวนะคะอีก4เท่าตัวซึ่งมันมาจากอะไรมันมาจากคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองมากขึ้นเข้าถึงความสะดวกสบายต่างๆมากขึ้นก็อยากที่จะใช้ชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเจเนอเรชันใหม่ๆนะคะหรือว่าคนบางกลุ่มตอนนี้ต้องบอกว่าขอให้ได้ของดีคุณภาพดีเถอะยอมจ่ายนะคะไอ้คำว่ายอมจ่ายเนี่ยแหละค่ะมันกลายมาเป็นโอกาสที่ซ่อนอยู่มหาศาลถ้าเราหาเจอว่าสิ่งที่เขายอมจ่ายนั้นคืออะไรนะคะนอกจากนั้นเนี่ยสไลด์ถัดมานะคะเรื่องของ self reliance นะคะไชน่าจีนต้องการพึ่งพาตัวเองให้ได้มากขึ้นนะคะจีนเนี่ยนะคะจากสแตทนี้คุณนิกบอกว่านำเข้าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเกือบ300,000 ล้านเหรียญนะคะนำเข้าน้ำมันประมาณ250,000 ล้านเหรียญนะคะในปี2021ที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่าจีนไม่ได้อยากเป็นแบบนี้จีนไม่ได้อยากจะพึ่งลมหายใจของคนอื่นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจีนพยายามอย่างมากนะคะเพราะว่าสงครามการค้าที่เกิดขึ้นก็โดนขู่ฟอดกันมาแล้วนะคะว่าจะไม่ให้ส่งออกไฮเอ็นด์ชิปมาผลิตในจีนนะคะเพราะฉะนั้นจีนรู้ตัวว่ากำลังจะโดนปิดลมหายใจตรงนี้ก็เลยพยายามค้นคว้าวิจัยและพัฒนาต่างๆเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นปิดช่องว่างนะคะของความพัฒนาด้านเทคโนโลยีระหว่างจีนกับอเมริกาซึ่งตอนนี้คุณนิกบอกว่ามันแคบลงแล้วนะคะแล้วมันก็จะยิ่งแคบลงเรื่อยๆด้วยตราบใดที่จีนยังเดินหน้าในการรีเสิร์ชแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะนอกจากนั้นเนี่ยอีกขาหนึ่งก็คือเขาพยายามที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมันผลิตอยู่ในประเทศมากขึ้น localize มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกิจการที่อยู่ในประเทศจีนที่สามารถทำได้อะมันก็จะเติบโตได้แบบก้าวกระโดดนั่นเองซึ่งมันก็จะเป็นโอกาสในการลงทุนอีกขาหนึ่งด้วยอีกภาพหนึ่งนะคะเรื่องของ energy localization อันนี้ก็ไม่น่าสนใจมากนะคะคือเขาบอกว่าจีนเนี่ยนะคะนอกเหนือจากแน่นอนพยายามที่จะเดินหน้าตามแพลนใหญ่นะคะว่าอยากจะเป็น zero carbon นะคะน่าจะปี2060นะคะหรือ2050จำไม่ได้ขออภัยแต่ทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องที่จีนเนี่ยจะเดินหน้าสิ่งนั้นเพราะว่าจีนก็เจอปัญหาเรื่อง pollution เยอะมลภาวะสูงเขาก็อยากจะลดเรื่องของการสร้างคาร์บอนอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะแต่อีกขาหนึ่งที่จีนที่คนอาจจะไม่ได้นึกถึงก็คือแล้วจีนเขาใหญ่มากไงคือถ้าเขาเลือกที่จะ implement ปุ๊บเนี่ยนะคะ supply chain ที่เกี่ยวเนื่องปุ๊บอะมันได้สเกลมหาศาลยกตัวอย่างเช่นอย่างโซล่านะคะโซล่าเนี่ยจีนเนี่ยนะคะมี supply chain คิดเป็น 90% ของโลกทั้งหมดนะของโลกนะของตลาดโซล่าในโลกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็มี power ในเรื่องนี้มากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าจีนก็พยายามที่จะพัฒนาเรื่องของพลังงานสะอาดพลังงานสีเขียวเพราะฉะนั้นโอกาสมันก็อยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันและภาพสุดท้ายที่เมื่อสักครู่คุณนิกได้บอกไว้ก็คือเรื่องของ aging population นะคะแต่ก่อนเนี่ยอายุเฉลี่ยของคนจีนอยู่ที่ประมาณ38นะคะแต่ตอนนี้อายุเฉลี่ยขึ้นมาอยู่ที่46อายุเฉลี่ยตอนนี้อยู่38โทษทีจะขึ้นมาเป็นอายุ46ในปี2050นะคะซึ่งแน่นอนว่าถ้าถึงวันตอนนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าจีนก็เข้าสู่ aging population แล้วนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยการที่คนจีนแก่ขึ้นแต่เขาไม่ได้แก่อย่างเดียวนะคะเขาเนี่ยแก่แล้วก็มีตังค์ด้วยเพราะฉะนั้นการที่เขายังมี wealth เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เขาสามารถหันมาดูแลนะคะแล้วก็รักษาเรื่องของสุขภาพของตัวเองเพราะฉะนั้นโอกาสการเติบโตใน segmentation นี้ก็มีอยู่สูงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คือ5 driver หลักๆนะคะที่จะมาส่งผ่านบอกว่าทำไมธีมระยะยาวของจีนเนี่ยต้องเป็นเรื่อง aspiration digital นะคะเรื่องของพลังงานสะอาดแล้วก็เรื่องของ health and wealth แบบนี้นั่นเองนะคะแต่ทีนี้คำถามต่อเนื่องก็คือว่าอันนี้คือภาพระยะยาวไงแต่ขออนุญาตขยับมานิดนึงตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นกันดีนะคะว่า
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประชุมแจ็คสันโฮนะคะ NASDAQ ติดลบไป 1,000 จุดนะคะคนก็เริ่มกังวลแล้วคุณเจอโรม โพเวลก็ออกมาบอกเองนะว่าเขาไม่เป็นไรต้องจัดการเงินเฟ้อเศรษฐกิจจะเพลไปบ้างเจ็บปวดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนั่นหมายความว่าเราอาจจะได้เจอ recession โอกาสการเกิด recession มากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะคะแล้วจีนในระยะช่วงหลังจากนี้ถึงแม้ long term growth เขาจะมี key driver อยู่อ่ะเขาจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนความเชื่อมโยงกับตลาดโลกตอนนี้เขามีมากน้อยขนาดไหนนะคะคุณนิกคะ as we have seen that the global financial market has been concerned about the economic recession, right? Will this be impact to the China market as well? And is it still a market to be able to find a good long-term opportunity if we can look across the economic recession this round? Yeah, slide 16. If you could bring up that slide, you will see that. The next slide. 116. Yeah, so China, no, the previous slide, 16. Yeah, so China has been underperforming for the last 18 months. But even with or without the underperformance, what we are reiterating or repeating what Kun Rob said earlier on is that China representation in the global index is still not fair. China contributes 20% on a PPP price parity basis to the world's GDP growth, 20%. But the representation in the MSCI Global Index is only like 8% or less. So this mismatch should be closed or should be narrowed over time. So there's a need to be acting now for you as an investors before the global index provider like MSCI realize that they have to increase the representation of China. You have to act first before the providers do that. So there is a big mismatch between what China contributes to the global GDP, the global growth, and its representation in the global index. If you go next, if you invest in China, you do enjoy another benefit. The next slide, please. 17. Yeah, 17. It is a lot less correlated with the rest of the world, and that is what you need to diversify. China markets are very different from the rest of the world in terms of correlation. So it doesn't go up together, doesn't come down together. That gives you a diversification benefits. Economically as well, it is very different from the rest of the world. It is facing deflation, not inflation. It is cutting interest rate, not like the US that is increasing interest rates. All these monetary fiscal stimulus are accommodative for equities, which is why, unlike in the US, I don't think it is that easy to buy into a US market when the Fed wants to increase rates. But in China, it is the opposite. And interest rate is being cut by the central bank in China. And there is room to do that because inflation is still very low. So the uncorrelated nature of the Chinese market is very suitable for international investors. I see. So you're going to say that it's a better time to invest in China right now, to diversify your own portfolio, right? That's right. Yes. Very uncorrelated. Yeah. โอเคค่ะสิ่งที่คุณนิกบอกนะคะที่น่าถามไปว่าตอนนี้เราเห็นตลาดแบบโอ้โหผันผวนมากนะคะจากตลาดอเมริกาที่ปรับฐานตอนนี้เอเชียก็ปรับฐานตามไปด้วยในวันนี้เนี่ยนะคะถามว่าแล้วจีนสุดท้ายเนี่ยคนกังวลกันเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวลงนะคะเศรษฐกิจถดถอยจีนจะได้รับผลกระทบนี้ไหมสิ่งที่คุณนิกชี้ให้เราเห็นก็คือณวันนี้เนี่ยจริงๆตอบเหมือนกับคุณรอบที่ได้ฉายภาพใหญ่ให้เราฟังนะคะว่าตอนนี้ถึงแม้เศรษฐกิจจีนนะคะจะมีผลต่อเศรษฐกิจโลกประมาณสัก 20% นะคะแต่ใน financial market อ่ะยังไม่ได้ price in ตรงนี้เลยนะคะสัดส่วนที่จีนไปอยู่ในตะกร้าของหุ้นโลกหรือตะกร้าของบอนด์โลกเนี่ยถ้าโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 8% เท่านั้นเองซึ่งมันเป็น mismatch นะคะมันเป็น mismatch ที่คุณนิกบอกนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือมันบ่งบอกถึงความที่มันไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับตลาดโลกขนาดนั้นและที่สำคัญมันยังมี plus ตรงพื้นที่ตรงนี้ว่าณวันหนึ่งแกปตรงนี้ต้องแคบลงนั่นหมายความว่าเม็ดเงินจากนักลงทุนทั่วโลกก็ต้องกลับมาเติมนะคะให้ financial market เนี่ยนะคะมันสะท้อนภาพของเศรษฐกิจจีนที่มันเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกจริงๆอันนี้คือ point แรก point ที่2นะคะก็คือถ้าดูเรื่องของสัดส่วนนะคะการเคลื่อนไหวของตลาดจีนกับตลาดของฝั่งอเมริกาก็จะเห็นว่า correlation หรือความสัมพันธ์ที่จะวิ่งไปในทางเดียวกันเนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะไม่ใช่แค่ภาพของการเคลื่อนไหวของ equity market อย่างเดียวหรือว่าตลาดหุ้นอย่างเดียวนะคะในเชิงของการดำเนินนโยบายของจีนเองก็จะเห็นว่ามันเป็นขั้วตรงข้ามกับฝั่งอเมริกาเลยนะคะอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยจีนเนี่ยนะตอนนี้ก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะลดอัตราดอกเบี้ยนะคะอัดฉีดสภาพคล่องเพิ่มเข้าไปนะคะทุกคนกังวลเรื่องของอินเฟลชันจีนเนี่ยเผลอๆในบางพื้นที่มีเรื่องดีเฟลชันด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของความแตกต่างตรงนี้เนี่ยแหละค่ะถ้าในมุมของการลงทุนเนี่ยมันกลายเป็นการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมที่ทำให้พอร์ตของเรามันบาลานซ์ขึ้นนะคะเวลาที่หุ้นอเมริกาปรับฐานแรงๆหุ้นจีนก็จะไม่ได้โดนเยอะขนาดนั้นนั่นคือความ correlation นะคะความสัมพันธ์ของหุ้นฝั่งตะวันตกนะคะหุ้นตลาดพัฒนาแล้วก็ตลาดจีนเนี่ยยังน้อยมากและนี่คือเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำไมเราถึงควรจะต้องหันมามองการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนั่นเองทีนี้ถ้าบอกว่าจีนยังสามารถลงทุนได้นะคะและควรจะลงทุนด้วยในเวลานี้โอกาสของตลาดหุ้นจีนอยู่ตรงไหนกันบ้างเดี๋ยวทีนี้ให้คุณนิกเล่าให้ฟังค่ะคุณนิกคะ so where to find the opportunity in China market right now Yes, if I manage to buy you, or Rob and I manage to buy you, manage to convince you to buy into China, we advise that you look at the small and mid-cap companies. So these are the selling points. If you can have slide 19 up, please, 19. The next slide, please. So it's vast universe. Secondly, significant alpha potential. Thirdly, tilted to the new economy growth and innovation. Fourth, the backbone of China's economy, and also the beneficiary of the rapidly expanding premium consumer class. Lastly, it has a very attractive valuation. Okay, back to you, Tina. You want to list out the selling point first? ได้เลยค่ะก็ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณนิกบอกนะคะถ้าจะแนะนำให้ซื้อกองจีนตอนนี้ซื้อกองแบบไหนดีแน่นอนสั้นๆหุ้นเล็กหุ้นกลางในตลาดจีนทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะอันแรก universe หรือตัวเลือกเนี่ยเยอะมากนะคะซึ่งเยอะขนาดไหนเดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟังกันอันที่2มีโอกาสสร้างอัลฟาหรือว่าส่วนเพิ่มของผลตอบแทนที่น่าสนใจอันที่3นะคะผูกไปกับเศรษฐกิจของจีนยุคใหม่นะคะการเติบโตแล้วก็เรื่องนวัตกรรมบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กเหล่านี้มันมีความเซ็กซี่ในประเด็นนี้อยู่อันต่อมาก็คือมันเป็นแบ็กโบนนะคะต้องบอกว่าขนาดกิจการขนาดกลางขนาดเล็กในบ้านเราอาจจะเรียก SME เนาะ SME เนี่ยถือเป็นแบ็กโบนของเศรษฐกิจจีนเลยนะคะและอันต่อมานะคะก็คือตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้ว aspirational นะคะก็คือคนจีนเนี่ยบริโภคของดีของพรีเมียมมากขึ้นนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นกลุ่มคุ้มกำลังสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้แบบภาคธุรกิจในจีนมันเติบโตต่อได้และที่สำคัญตอนนี้ valuation มองถึงเรื่องของการประเมินมูลค่าของหุ้นกลางหุ้นเล็กในจีนยังไม่แพงแล้วก็น่าสนใจด้วยค่ะ back to you ค่ะคุณนิก Thank you. So let me give you the first slide, please, 20. The first selling point, which is the vast universe, and this is a supporting statistic. They may be small in terms of the representation in the MSCI All Share Index, the China All Share Index. They only represent about 30% of the China All Index. But in terms of the number of companies, they are huge in number, close to the 3,000 over companies that are considered small and mid cap. Small in market cap representation, but big in terms of the number of companies. So that gives you a very big selection pool of companies. Yeah. Okay. อันนี้ต้องบอกว่าง่ายๆเลยนะค่ะโอเคค่ะ sorry ค่ะ Okay. Maybe I finish up all the selling points. Sure. Also a significant alpha potential. Very simple. 62% of the small and medium cap companies are covered by only 2 brokers. If it's covered by so few brokers, there is huge mispricing because of the retail investor nature of these shareholders in these small and medium enterprises.
they do not know how to price the stocks very well because they are retail investors in China. And as a result, the alpha generation potential is very big. So the next slide here, slide 22, you will see that in this asset class, a lot of the small and mid-cap companies are concentrated in the new economy sectors, such as, these are the mega trends of China, such as IT, robotics in industrial, healthcare, EV battery supply chain. So these are all the companies that you can find in the small and medium enterprises that are in the mega trend that I talked about earlier on. They are in the right place in terms of the stocks that are available in those mega trends. And the next slide 23 here, you will see that the small and medium enterprises are driving innovation, driving growth and employment. The percentage that they represent in terms of all these factors like innovation, growth, and employment is very high. And as a result, they are supported by the government, and hence less regulatory scrutiny on these small and medium enterprises. They are supported by the government. So over to you, Tina. Thank you ค่ะคุณนิกต้องบอกว่าถามว่าสแตทสำคัญที่จะมาโชว์ให้เห็นว่าทำไมถึงต้องเป็นการลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กของจีนนะคะอันแรกเนี่ยถ้ามองถึงสไลด์ที่20นะแม้สักครู่นี้ที่เขาโชว์เนี่ยนะคะ Market Cap ของหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กรวมกันเนี่ยอาจจะแค่ 30% ของ MSCI All Share นะคะ All China นะคะแต่ถ้าพูดถึงจำนวนแล้วเนี่ยนะคะ 30% ของ Market Cap ตรงนี้มีหุ้นกว่า 3,000 ตัวที่ให้เราเลือกลงทุนได้อันต่อมาค่ะ Significant Alpha Potential แปลว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยถูก cover by analyst หรือว่าบริษัท broker หรือบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยน้อยกว่า2เจ้านะคะ 62% ของหุ้นเหล่านี้ไม่ค่อยมีคน cover กันซึ่งเมื่อไม่มีคน cover คนจะรู้ราคาที่เหมาะสมมันก็ไม่เยอะใช่ไหมคะแล้วนักลงทุนจีนส่วนใหญ่ก็เป็นนักลงทุนรายย่อยเพราะฉะนั้นแล้วมันมีโอกาสที่จะทำกำไรจากความ inefficiency ของตลาดตรงนี้ได้นะคะประเด็นต่อมาก็คือหุ้นเหล่านี้กิจการต่างๆเนี่ย80กว่า%เนี่ยนะคะมันโฟกัสอยู่ในเมกะเทรนด์ทั้งนั้นนะคะซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่เราคุยกันไปทั้งหมดแล้วเรื่อง Industrial เรื่องของ IT เรื่องของ Healthcare นะคะซึ่งมันมีโอกาสที่จะเติบโตต่ออีกเยอะมากนะคะแล้วก็บริษัทที่เขาจะเลือกลงทุนมันก็จะอยู่ในพูลตรงนี้ด้วยนะคะส่วนใหญ่ของบริษัทที่เป็นขนาดกลางขนาดเล็กอะอยู่ใน 80% ของธุรกิจที่อยู่ในเมกะเทรนด์นะคะและอันต่อมาก็คือเป็นแบ็คโบนของเป็นกระดูกสันหลังสำคัญของเศรษฐกิจจีนเพราะอะไรเพราะลองดูตัวเลขที่เขาโชว์สิคะว่า SME ของเขาเนี่ยนะคะเป็นตัวขับเคลื่อนนวัตกรรมการเติบโตแล้วก็การจ้างงานสัดส่วนของ GDP เนี่ย 60% นะคะสัดส่วนเรื่องของ innovation ต่างๆเนี่ยประมาณ 65% การจ้างงานอีกนะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นนะคะว่าจีนเนี่ยก็จะไม่กล้าทำอะไรกับกลุ่มนี้ไม่ใช่แค่ไม่กล้าทำเท่านั้นแต่ยังต้องสนับสนุนด้วยเพราะมันเดี๋ยวจะส่งผลกระทบต่อภาพใหญ่มากจนเกินไปดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมตอนนี้อเบอร์ดีนถึงค่อนข้างเชื่อมากๆในการเลือกลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กค่ะทีนี้ถามว่าแล้วตัวของกองทุนที่จะทำให้เราเข้าถึงนะคะการลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเหล่านี้สำหรับอเบอร์ดีนเองเนี่ยมันทำหน้าที่ยังไงมีฟีเจอร์มีฟังก์ชันอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวจะให้คุณนิกอธิบายให้ฟังนะคะคุณนิกคะโซWhat is the fund that Aberdeen provided the investor to be able to invest in those small and mid equity stock in China market? Thank you. Yeah. The fund that we are introducing to you as an investors is called the Aberdeen China Next Generation Fund. So these are the 5 selling points. Again, the next set of selling points. Number 1, innovative opportunities. Number 2, unique access. Number 3, high conviction. As in, we have a small number of companies that we like, and we have a high weight in some of the companies that we liked. Proven track record in picking small and medium enterprises. And lastly, it is not as risky as you think. So Tina, you want to go through these 5 selling points first? Sure ค่ะต้องบอกว่าสำหรับกองนี้ที่เขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อที่จะช่วยทุกคนปลดล็อกให้เข้าถึงโอกาสการลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะคะโดยที่จุดขายสำคัญของกองนี้เนี่ยก็คือมีเรื่องของโอกาสการลงทุนในนวัตกรรมที่น่าสนใจนะคะมีการเข้าถึงนะคะในตลาดที่เข้าถึงได้ยากสำหรับบุคคลนักลงทุนรายย่อยอื่นๆนะคะเพราะตลาดในจีนมีหลายตลาดเดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟังนะคะแล้วการเลือกลงทุนในหุ้นแต่ละกองนี้ของกองนี้เนี่ยค่อนข้าง high conviction นะคะคือชอบแล้วเนี่ยใส่น้ำหนักได้
ก็จัดเต็มกับการเติบโตของเขานะคะแล้วก็ SME ที่เขาเลือกมาลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น mid small cap ต้องมี track record ที่ดีเพราะฉะนั้นเขาคัดสรรมาแล้วและที่สำคัญเขาก็บอกว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กมันดูเสี่ยงใช่ไหมคะแต่เขาบอกว่ามันไม่ได้เสี่ยงอย่างที่คิดทำไมเดี๋ยวมาฟังกันค่ะ back to you ค่ะคุณนิก Thank you. Let me go to slide 26, please. So I talk about the 5 investment themes in the China Next Generation Fund. It is able to capture 4 themes. The one that is missing, you will notice here, is wealth. The reason behind the wealth that is missing over here is because a lot of the wealth management companies are very large. They're usually the banks. Banks are typically large cap, so they are not in this universe. But you're still able to capture the other 4 important themes that are very much related to innovation, aspiration, green, health, and technology. And you could see that we are 43% weighted to aspiration, 12.5% weighted towards green, 12.5% on health, and 20% on technology. So these are the areas where we are heavily exposed to. Okay. So over to you, Tina. Thank you ค่ะคุณนิกต้องบอกนะคะว่าสิ่งที่กองนี้จะเข้าไปเลือกลงทุนเนี่ยนะคะจะสอดคล้องกับ5 key driver สำคัญของเศรษฐกิจจีนในอนาคตนะคะซึ่งอันที่หายไปอันนึงคือเรื่องของ wealth ซึ่ง wealth ส่วนใหญ่ที่คุณนิกบอกก็คือส่วนใหญ่ wealth เนี่ยมันใหญ่แล้วนะคะก็มาจากของแบบบริการของทางแบงค์เขาซึ่งก็เลยอาจจะไม่ได้อยู่ในขอบเขตของ universe ที่เขาเลือกมาลงทุนแต่ที่เหลือทั้งหมด4ธีมที่เขามองเนี่ยเขาจะเน้นเลือกกิจการที่มันสอดรับกับธีมเหล่านี้อย่างชัดเจนนะคะอย่างตัวของ aspiration เนี่ยเขาก็ลงทุนไป 43% ของพอร์ตGreen นะคะ 12% เรื่องของสุขภาพเทรนด์สุขภาพ 13% แล้วก็หุ้นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับธีมนี้ก็ 20% ค่ะ Back to you ค่ะ Thank you. The next few slides, I will give you examples of stock in every theme, starting with aspiration. Now, this is a company called Proya Cosmetics. This is what we call the Shiseido of China, or Estee Lauder of China. It is well known for its skincare. No, it has cosmetic as well, but the business model is primarily skincare, which carries less fashion risk than cosmetics, pure cosmetics. And secondly, this is very popular with the young generation, those who are born after the 90s. They sell a lot online, so they're not so affected by the lockdown. They're still able to sell during the lockdown. And you'll be surprised to hear that the younger generation in China, they are not just, they're not like their parents who just want to buy foreign brands, Western brands. That's not the case, so much the case for the young generation in China anymore. They do recognize the quality of the local brands, and they are very happy to support the local brands, something that we saw in Japan as well. Before there was Shiseido, the Japanese were buying foreign brands, and then Shiseido became the mainstay, the main brand for Japanese. So it is the same story that we are seeing in China, that there's a gravitation towards domestic brands in aspiration. Wow. Interesting ค่ะคุณนิกอันนี้เป็นตัวอย่างหุ้นที่เขาเลือกลงทุนนะคะถ้าแบรนด์ที่คนไทยน่าจะรู้จักคือโปรยานะคะแต่ว่าชื่อภาษาจีนเขาชื่อโพ่หลายหยานะคะซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ดังพอสมควรเลยนะด้วยมา对没错ต้องบอกว่ากำลังดังนะคะสำหรับน้องๆ Gen Z นะคะของคนจีนนะคะเขาขายพวกสกินแคร์แต่ว่ามีเครื่องสำอางด้วยแต่ว่าที่เขาดังๆเนี่ยก็คือพวกแบบมาสก์บับเบิลมาสก์อะไรเงี้ยนะคะลองไปเสิร์ชดูได้นะคะให้ความชุ่มชื้นกับใบหน้าอะไรเงี้ยซึ่งประเด็นเนี้ยเขากำลังบอกเราว่าการที่บริษัทเนี้ยนะคะโปรยาเนี่ยนะคะโฟกัสที่เรื่องของสกินแคร์ทำให้มีความเสี่ยงเรื่องแบบความฮิตตามกระแสแฟชั่นน้อยลงนะเพราะไม่ได้ทำแบบคอสเมติกที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะคะอันนี้คืออันนึงอันที่2ก็คือว่าส่วนใหญ่ขายทางออนไลน์ค่ะขายทางออนไลน์ล็อกดาวน์ก็ไม่ได้มีผลนะคะอันที่3นะคะก็คือเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่ซื้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่าแบรนด์นี้ถูกขนานนามว่าเป็น Shiseido Estee Lauder ของเมืองจีนเลยนะคะซึ่งน้องๆ Gen Z เนี่ยวัยรุ่นของคนจีนวัยรุ่นจีนตอนนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่าพรีเมียมเนี่ยอย่างที่บอกไม่ได้เป็นต้องเป็น luxury ต้องเป็นแบรนด์หรูเมืองนอกนะคะแต่เขาอะ
อยากใช้ของดีและถ้ายิ่งเป็น local brand ที่พิสูจน์ตัวตนได้ว่าของดีนะคะเขายอมจ่ายนะเขาไม่เหมือนรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่แบบต้องใช้แบบเคาน์เตอร์แบรนด์แพงๆของยุโรปเลยแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นซึ่งอันนี้เขากำลังทำตลาดนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็กำลังเติบโตด้วยคุณนิกเล่าให้ฟังว่าเปรียบเทียบเหมือนคนญี่ปุ่นสมัยก่อนนะคะคนญี่ปุ่นสมัยก่อนที่จะมีอย่างชิเชโดเขาก็ใช้แบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์เมืองนอกใช่ไหมคะแต่พอมีชิเชโดของตัวเองขึ้นมาเขาก็หันมาใช้แล้วก็สนับสนุนโลคอลแบรนด์ของตัวเองซึ่งจีนกำลังตามเวฟนั้นอยู่อันนี้คือตัวหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ back to you ค่ะคุณนิกOkay, the next example is Dynanonics, sorry, I should say. In Chinese, it's called 德方纳米. Now, they produce the LFP cathode materials that is used in electric vehicle batteries. Batteries is the engine of the electric vehicle. So very important materials that they produce for electric vehicles. Electric vehicles penetration will continue to increase to a target of 50 to 60% over the next 5 years. These will help to reduce pollution in the cities. The use of electric vehicles is a key solution to the pollution that we are seeing in China, air pollution. So Dynanomic is a leader in producing this material that is for use in electric vehicle batteries. This is an example that I want to share with you. Yeah. Thank you.ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกธีมหนึ่งสำหรับตัวของธีม Green นะคะที่เขาบอกอันนี้บริษัทนี้ชื่อ Dynanonic นะคะทำอะไรทำชิ้นส่วนในแบตเตอรี่รถยนต์ EV นะคะซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญมากแล้วก็เทรนด์ของ EV ในจีนไม่ต้องพูดถึงนะคะทุกคนเห็นกันดีว่าเขาพยายามที่จะสนับสนุนเต็มที่นะคะและตอนนี้เนี่ยเพราะสิ่งที่คุณนิกบอกก็คือว่าเพราะมันเป็นทางเดียวที่จะช่วยลดเรื่องของ pollution air pollution ในไชน่าที่มันรุนแรงมากนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เขาคนจีนถึงใช้ EV เยอะขึ้นยอดขายถึงดีขึ้นและส่วนเนี้ยไอ้พาร์ทเนี้ยไอ้คาโทดเนี้ยนะคะก็ถือว่า LFP คาโทดถือเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนสำคัญนะคะที่บริษัทผลิตรถยนต์ EV เนี่ยต้องใช้ในแบตเตอรี่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งที่เขายกมาเป็นตัวอย่างค่ะ back to you ค่ะ Okay, the next example is Amoy Diagnostic, So this company is a diagnostic company that helps to do diagnostic tests. So you do the tests together with your therapeutic drugs. For example, in the treatment of cancer, like gastric cancer, lung cancer, breast cancer, you use the diagnostic to use it together with your cancer treatment so that you know that you can treat it much better, more effectively. So this is an example of a healthcare company in a very niche area. And oncology, unfortunately, cancer rates in China is also rising. It could be due to the change in diet, but this is an example of a healthcare company that is homegrown, that is helping the treatment of a cancer. โอเคอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่น่าสนใจนะคะ Amoy Diagnostic นะคะไอเต๋อเฉิงวู่นะคะต้องบอกว่าเป็นบริษัทยาที่นิชมากนะคะคือทำการรักษาคือเป็นบริษัทยาที่พยายามคิดค้นทรีทเมนต์ในการรักษามะเร็งนะคะซึ่งมะเร็งหลายๆประเภทเนี่ยเขาอาจจะเป็นกระบวนการทางเคมีซึ่งก็อาจจะต้องไปศึกษากันเพิ่มเติมนิดนึงนะคะแต่เขาบอกว่าเป็นโฮมโกรนนะคะเป็นบริษัทจีนแท้ๆเลยที่คิดค้นนวัตกรรมเหล่านี้ขึ้นมานะคะแล้วก็เพื่อที่จะใช้รักษามะเร็งโรครักษายากทั้งหลายนะว่ามะเร็งปอดมะเร็งเต้านมนะคะโดยที่ใช้ระบบเรื่องของเลือดเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนผสมของการรักษาซึ่งเขามีการเคลมในดีเทลนี้ว่าก็มีโอกาสในการรักษาที่ดีกว่าทรีทเมนต์การรักษาในลักษณะแบบอื่นด้วยนะคะในบางในการรักษาโรคมะเร็งบางชนิดนะคะซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อกี้คุณนิกบอกนะคะว่า cancer rate หรืออัตราการเป็นมะเร็งของคนจีนก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วบริษัทลักษณะแบบนี้ถึงแม้ว่าจะ niche นะแต่ว่ามันก็เป็นที่ต้องการมากขึ้นแล้วก็มีอัตราการเติบโตที่ชัดเจนกับภาพใหญ่ของจีนนั่นเองค่ะ back to you ค่ะ Okay, slide 30 very quickly again. This is an example in the technology theme, the digital theme. So this is Aston Automation. In China, Chinese factories have been using a lot of Japanese robotics from this company called Fanuc. I don't know whether you have heard of this company from Japan, but they are expensive. So Chinese companies like Aston is replacing the more expensive imports or more expensive Japanese brands. They are good and they are cheaper. So
Aston is a good example of what we call a localization or foreign import substitution. And Aston is benefiting from an important demographic trend that there will be fewer and fewer workers in the future in China. So they did more automation. Cost of labor is increasing in China because of the one-child policy, right? Fewer and fewer people entering the labor force. They need more advanced manufacturing. So China is also involved in climbing the technology ladder value chain and replacing some of the expensive foreign imports. Thank you. สีค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะตามธีมของแบบดิจิทัลเทคโนโลยีของเขาเนี่ยนะคะคือบริษัทชื่อ Aston นะคะซึ่งถ้าใครรู้จักนะคะบริษัททำแขนกลนะคะแขนกลก็ญี่ปุ่นจะดังพวกเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็น Fanuc of China เลยนะคะบริษัทญี่ปุ่นชื่อ Fanuc ใช่ไหมคะนี่เป็น Fanuc of China คือบริษัทจีนน่ะแต่ก่อนก็ import มาจากญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าของเขาแพงนะคะจีนก็เลยทำเองซะเลยนะคะแล้วก็ทำได้ดีแล้วก็ได้ราคาถูกด้วยนะคะก็เลยเติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะและที่สำคัญเนี่ยบริษัทนี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่าเข้ามาช่วยทดแทนธีมที่ประชากรคนทำงานจะน้อยลงด้วยนะคะเพราะว่าใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมากขึ้นนะคะและที่สำคัญก็คือถึงแม้ประชากรเนี่ยส่วนหนึ่งน้อยลงแล้วแต่ว่าที่น้อยลงยังไม่พอนะคะคนมีการศึกษามากขึ้นก็มาเป็นคนที่อยู่ในชนชั้นแรงงานน้อยลงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้มันก็เข้ามามีผลแล้วก็ต้องการการใช้เป็นอย่างมากสำหรับภาคอุตสาหกรรมในจีนนั่นเองค่ะโอเค back to you ค่ะ Okay, so the next selling point is that we have unique access to the Shanghai Star Market. I won't talk a lot about the Beijing Stock Exchange. We don't have any investment there, but we do have a few investment in a Shanghai Star Market, up to around 10% of our fund invested in the Star Market. This Star Market is similar to the Nasdaq in the US. So these are the technology-driven companies, and we have access to this market because we are able to use our QFI license, Qualified Foreign Institution license. You are not able to invest as a foreigner if you are a retail investor. So this is a unique access that we can offer you. และจุดเด่นสำคัญของกองนี้เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าถึงโอกาสการลงทุนอย่างในตัวของช่างไห่ Star Market ซึ่งก็เรียกว่าเป็นตลาด NASDAQ ของเมืองจีนนะคะซึ่งตลาดนี้เนี่ยต้องเป็นQFI quota เท่านั้นก็คือสำหรับ Qualified Foreign Institutional Investor นะคะก็คือนักลงทุนสถาบันที่ได้รับการ Qualify เท่านั้นถึงสามารถลงทุนได้แต่ลักษณะของกองเนี้ยลงได้เพราะว่าเขาเข้าเกณฑ์นะคะซึ่งเขามีสัดส่วนการลงทุนในนี้ถึงประมาณ 10% และบริษัทเหล่านี้เนี่ยแหละที่เป็นพวกแบบ Tech Companyเจ๋งๆที่มีโอกาสการเติบโตเยอะๆที่มีความเซ็กซี่สูงๆเนี่ยก็อยู่ในนี้นะคะเพราะฉะนั้นพอร์ตเนี้ยก็จะทำให้กองทุนเนี้ยก็จะทำให้เราเข้าถึงโอกาสการลงทุนในนี้ด้วยนั่นเองค่ะ so in overall if we ask about how do you invest in this fund what is your investment process to screen out or 3,000 stock over in company. China market to be our opportunities Yes. then Thank you for your question. Slide 32. You will see that this is the investment process. Out of over 2,000 companies, we apply 3 methods of, you can call it filtration or filters, right? The first filter that we use is software. It is a quantitative software that helps us to pick up the quality companies. And of course, not proceed to do more work on those companies. That is up to the discretion of the sector lead. Okay, so that is the first method, using a software to filter out companies that are high quality. And then we decide whether we want to work on them. The second filter that we use is that we have been going through a lot of a company visit in the past 30 years. And we are able, through the company visit, decide which are the companies that are good and which are companies that are not good. So huge database of the past company visits. The third filters that we use is we have sector leads that, like I mentioned early on. The sector lead has to look at what are the stocks in the index and decide which are the stocks that are worth taking a further look. So through these 3 filtration, we end up with around 150 names, 150 investable companies. This is where we do our fishing. Fishing is not the 2,000 over companies. That's too big. That's an ocean. We want to fish in a more concentrated pond. The 150 names are the ones that we'll do
due diligence. And what do we mean by due diligence? We will visit the company. 3 things: visit the company, write a report after the company visit. We will write a stock note about the company that we will tackle the quality issues about the company. And the third is what we call the expert network. In the small and medium enterprises, there are companies that are dodgy, they are not good because of integrity, right? Dishonest. So we need an expert network for us to verify whether the family is someone that we can trust. It is the same in all emerging markets. There are families that we trust, there are families that we don't trust. Yep. Families behind the businesses who are running it. And then after coming out with these 3 reports, we will peer review by our team, which means that we will have designated bears to challenge the investment thesis. Right? You say this company is good, but this is my counter argument. So we have colleagues that will challenge you if you are a bull or if you are a champion of the idea, if you are idea generator. So we will challenge you, and if you pass the challenge, then we will move on to the next stage, which is the portfolio construction. Now, portfolio construction will be based on companies that has passed the peer review, passed the due diligence, and the sizing of the company is dependent on the conviction level. If we like a company, naturally the sizing, the weight in that stock will be high. But then we also apply other consideration, such as risk consideration, portfolio diversification, sector diversification. So these are the consideration when we size up each holding in the portfolio. Currently, there are 36 holdings in the portfolio. So each of the size has gone through that risk assessment. Lastly, we have the monitoring, which is called engagement. After we invest, we still write letters to the management to complain or to give them positive feedback as well if they've done a good job. So the engagement is very important. We do not just invest and forget. We continue to visit them to make sure that what they have promised us, they continue to do the same as what we have found out in the due diligence stage. Okay? I see ค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่น่าถามต่อเลยนะคะว่าแล้วการที่เข้าถึงโอกาสการลงทุนในกระดานอย่างไชน่าช่างไห่ Star Market ได้แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็มีกระดานใหญ่ที่ลงทุนได้ประมาณ 2-3,000 ตัวเนี่ยเขามีวิธีในการเลือกคัดสรรการลงทุนอย่างไรนะคะเขาก็บอกว่าจากหุ้นมากกว่า 2,000 ตัวเนี่ยเขาใช้ซอฟต์แวร์ในการสกรีนก่อนนะคะก็เป็นซอฟต์แวร์ในเชิงสายควอนนะคะมาประมวลนะคะแล้วก็หาหุ้นที่ตาม criteria ที่เขาอยากได้นะคะพอสกรีนเอาท์ออกมาแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะมาทำการวิเคราะห์เชิงลึกนะคะด้วยการไป company visit นะคะซึ่งพอไปวิเคราะห์มาแล้วทำ company visit มาแล้วเนี่ยนะคะก็จะเอามาเทียบในเซกเตอร์นั้นๆนะคะว่าถ้าเทียบในเซกเตอร์นั้นแล้วตัวนั้นเนี่ยเก่งกว่าหรือว่าด้อยกว่าอย่างไรนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันจะออกมาเป็นรูปแบบของตัว report นะคะที่เขาจะต้องเขียนออกมาให้ได้นะคะว่าหุ้นตัวนี้มีความน่าสนใจขนาดไหนและรีพอร์ตเนี้ยมันต้องไม่ใช่แค่มุมของนักวิเคราะห์ที่เขามีกระจายอยู่ทั่วโลกเนี่ยนะคะเข้าไปทำการบ้านลงฟิลอย่างเดียวแต่เขาต้องไปถามนะคะบรรดา expert industry เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ใน industry นั้นเนาะแต่เขาจะไปหาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญใน industry นั้นมาคอย identify โอกาสแล้วก็ความเสี่ยงของแต่ละบริษัทให้ด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเอาพูลเหล่านี้เนี่ยนะคะที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างเข้มข้นแล้วเนี่ยมาทำ peer review กันนะคะนักวิเคราะห์ที่ชอบหุ้นตัวนี้ก็จะต้องมาให้เพื่อน challenge นะคะว่าทำไมถึงชอบมีจุดไหนที่น่าจะเป็นความเสี่ยงหรือเปล่าถ้าเขาสอบผ่านเรื่อง peer review ได้ก็จะเอามา construct เป็นตัว portfolio ซึ่งก็จะมีน้ำหนักเนี่ยจาก150ตัวที่สแกนมาทั้งหมดเนี่ยนะคะจะเลือกมาอยู่แค่ 30-60 ตัวเท่านั้นเพื่อที่จะมีน้ำหนักการลงทุนเนี่ยที่เรียกว่า high conviction นะคะและน้ำหนักตรงนี้เนี่ยแหละค่ะก็จะควบคุมด้วยระบบความเสี่ยงอีกทีนึงนะคะไม่ใช่ว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเยอะจนเกินไปแล้วก็ส่งผลกระทบต่อพอร์ตโดยรวมนะคะและที่สำคัญคุณนิกบอกว่าไม่ใช่ตัดสินใจลงทุนไปแล้วมี position ไปแล้วจะไม่สนใจเขาเลยกองทุนนี้ก็จะยังเข้าไปอัปเดตสถานการณ์กับบริษัทที่เลือกลงทุนด้วยนะคะว่าตอนนี้ทำได้ตามสัญญาไหมเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็ใช้วิธีทั้งเรื่องของควอนนะคะที่มาสกรีนหุ้นแล้วก็ bottom up นะคะศึกษาหุ้นเชิงลึกเพื่อให้ได้หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่
มีโอกาสการเติบโตที่น่าสนใจนั่นเองแต่ทีเนี้ยในเรื่องของความเสี่ยงจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณนิกเล่าให้ฟังต่อ back to you ค่ะ So I will skip a little bit here. Very quickly, slide 33. We believe that we are at the higher market cap end of the small and medium enterprises. So this group of companies are lower risk because they are slightly bigger than the smaller companies. They are much more institutionalized in terms of the way that they manage their businesses. So it's not reliant on 1% or 2%. The key man risk is much lower. So that's why we say that it's not as risky as what you think. We are focusing on a higher quality small and medium companies. โอเคซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะตอบคำถามที่ตอบไปตอนแรกนะคะว่าแล้วหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยจะมีความเสี่ยงหรือเปล่าสิ่งที่เขาบอกก็คือว่าเขาเนี่ยนะคะจะลงทุนนะคะในส่วนที่เป็น small mid ก็จริงนะคะแต่ว่าเป็น small mid ที่มี market cap เนี่ยอยู่เทียบนนะคะก็คือมีขนาดกลางขนาดใหญ่นิดนึงนะคะและที่สำคัญเนี่ยเขาเข้าไปลงทุนในลักษณะที่มีการทำการบ้านเชิงลึกอย่างที่ได้บอกไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยมองว่าโอกาสที่เขาเลือกขนาดกลางขนาดเล็กเข้ามาแล้วก็มีระบบความเสี่ยงที่ควบคุมเนี่ยไม่ได้ทำให้พอร์ตภาพรวมนั้นเสี่ยงจนเกินไปนั่นเองค่ะ back to you ค่ะ Okay. So why do we think that it is important to come back to the Chinese market now? I'll take you through the next 3 slides, and probably that's where I will wrap up. Sure. Firstly, valuation. Why do I say buy now? Valuation is a big driver of that decision of buying now in China. It is 40% cheaper than S&P 500 on the price to book basis. Okay, on the next slide, 35, on the price earnings basis, the fund is 22% cheaper than its historical average, the 3-year average. On the price to book basis, it is 30% cheaper than its historical level. Yet on slide 36, you'll be surprised to hear this, that the growth in our small and medium cap companies in the fund is over 30%. When the economy is slowing down, we are still able to see a 30% EPS earnings growth. That means that these companies are still benefiting from the government support in the mega trends that we have been talking to you about. So as a result, the next 3 years, we are looking at a CAGR growth for our companies of around 28%. And that is very respectable. Given what is going on in China, macro might be slowing down, but our companies are growing very fast because of the government support in these mega trends. Thank you. โอเค thank you so much ค่ะคุณนิกต้องบอกนะคะว่าสิ่งที่คุณนิก wrap up ให้เราฟังเนี่ยถามว่าแล้วทำไมถึงต้องเลือกลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กในช่วงเวลานี้ตอนนี้นะคะถ้ามองในเชิง valuation หรือว่าความถูกแพงของหุ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยนะคะหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กของจีนเองเนี่ยนะคะถูกกว่า S&P 500 ในเชิงของ price per book นะอยู่ 40% ในขณะที่ถ้าเทียบเป็นเชิงของ PE ratio นะคะตอนนี้เนี่ยตัวของกองนี้เนี่ยนะคะก็ถูกกว่า3ปี PE เฉลี่ย3ปีย้อนหลังของเขาอยู่ 22% ถ้าพูดเทียบเป็น P-book เนี่ยก็บอกว่า P-book เนี่ยนะคะถูกกว่าอยู่ 30% ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความถูกอย่างเดียวคุณนิกชี้ให้เห็นถึงเรื่องของ growth ด้วยนะคะเขาเนี่ยพยายามหาหุ้น growth ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มของ Tech กับ Green ที่เขาเข้าไปลงทุนเนี่ยนะคะสามารถ deliver การเติบโตเฉลี่ยของ earnings ของบริษัทที่เขาเลือกลงทุนได้มากกว่า 30% ซึ่งเขาก็ยังมองเห็นนะคะว่าถึงแม้ว่าในอนาคตจีนจะเจอเรื่องของปัญหาภาพใหญ่ของเศรษฐกิจชะลอตัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยบริษัทเหล่านี้ยังมี catalyst เฉพาะตัวของตัวเองที่ยังสามารถสร้างการเติบโตได้ทำให้พอร์ตของหุ้นที่ไปลงทุนโดยรวมเนี่ย earning ส่วนใหญ่จะยังสามารถโตเหนือ 30% ได้ในอีก3ปีข้างหน้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ๆนะคะที่วันนี้เอามาฝากกันสำหรับโอกาสการลงทุนใน ABC Next นะคะของทาง Aberdeen นั่นเอง Is that right คุณ Nick? Thank you. Yes, correct. Yeah, thank you so much ค่ะก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเลยเวลากันมาประมาณนึงเลยนะคะแต่ว่ามีคนเข้ามารอฟังแล้วก็ดูประเด็นกันเยอะพอสมควรเลยแต่ยังไงเราอาจจะขออนุญาตลีฟประเด็นนี้เดี๋ยวยังไงให้ติดต่อสอบถามกับทางบลจ.บดินทร์เพิ่มเติมคุณนิก thank you so much for your insightful information it's very fun having you on the stage today thank you ค่ะ Thank you very much for having me. Thank you. Have a good day. ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าเดี๋ยวมีโอกาสนะคะสำหรับใครที่อยากจะลงทุนนะคะในส่วนของ
กองทุนน้องใหม่นี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญคุณรอบยังอยู่ไหมคะคุณรอบคะ Could you please come up to wrap up all the things and all the opportunity with us again? Hi, thank you everyone, and thanks for sticking around. Yeah. So you know, I hope we've made the case about the changing world order. This is something we truly believe in. I think I hope we've made the case about the opportunities we're seeing in China, given the focus that the Chinese government is placing, given obviously the population changing, the need for them to be more self-sufficient, less dependent, and to be able to continue the growth and prosperity for China. And then I think Nick has articulated well about how Aberdeen actually looks at identifying investment opportunities for our clients through the careful due diligence, with himself and his team identifying companies which have very good quality fundamentals and growth prospects. And then we've obviously made the case about the valuations as well. If I may share that we are launching a China Next Generation Fund. The IPO starts today, so it's from the 29th of August until the 9th of September. This is a Aberdeen feeder fund into the Aberdeen Master Fund, so there is no double charging. We have a front-end fee of 1.5% and a management fee, which is inclusive of VAT, of 1.875%. And basically for that, you get all the hard work that Nick and his team are doing to uncover these hidden gems as we see China continue to move into its place of prominence in the global world order, and as China grows in its representation in global indices. So why don't I leave it at that? You can summarize from there. Thanks, Kuntina.Thank you so much ค่ะคุณรอบสิ่งที่คุณรอบบอกเรานะคะก็คือสิ่งวันนี้ที่เซสชันนี้เนี่ยอยากจะมาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้เห็นถึงการก้าวขึ้นมาสู่การเป็น economic super power ของทางการจีนเขาเนี่ยมันยังมีหนทางแล้วก็มีโอกาสซ่อนอยู่นะคะไม่ว่าเราจะเรียนรู้จากสิ่งที่จีนผ่านมาแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันของจีนความท้าทายปัจจุบันของจีนและโอกาสการเติบโตของจีนเล็กใหม่หลังจากนี้มันจะอยู่ตรงไหนกันบ้างทั้งคุณรอบแล้วก็คุณนิกได้อธิบายให้เราฟังแบบเห็นภาพชัดเจนเลยทีเดียวนะคะซึ่งวันนี้Aberdeenเองก็เห็นโอกาสตรงนี้แล้วก็อยากจะให้นักลงทุนไทยได้เข้าถึงโอกาสการลงทุนดีๆเหล่านี้ในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กของตลาดจีนด้วยนะคะซึ่งกองทุนนี้กองทุนน้องใหม่นะคะ ABC Next นะคะ Aberdeen China Next Generation นะคะก็เปิดให้ IPO วันนี้วันแรกนะคะ29สิงหาคมยาวไปจนถึง9กันยายนนี้สำหรับคนที่สนใจอยากจะหาโอกาสการลงทุนในเลขใหม่ของการเติบโตของมหาอำนาจในระเบียบโลกใหม่อย่างจีนด้วยนะคะซึ่งกองนี้จะเป็นการฟีดตรงนะคะไปที่กองแม่ที่ทางคุณนิกเนี่ยเป็นคนอธิบายให้เราฟังว่าเขามีวิธีในการคัดสรรหุ้นกว่า 3,000 ตัวกว่า 2,000 กว่าตัวเนี่ยมายังไงบ้างนะคะก็ให้เขาเป็นคนไปขุดหาเพชรในกระดานจีนมาให้เราลงทุนนะก็จะไม่มีดับเบิลชาร์จิ่งนะคะเพราะเป็นการลงตรงไปที่ของ Aberdeen เลยเพราะฉะนั้นใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปสอบถามกันได้ที่ทาง selling agent ของทางบลจ. Aberdeen ทุกที่นะคะเดี๋ยวจะมีขึ้นให้นะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่เปิดบัญชีกองทุนโดยตรงกับทางบลจ. Aberdeen นะคะผ่านระบบ Aberdeen ออนไลน์แล้วก็ทำการซื้อขายหน่วยลงทุน ABC Next Class A นะคะต้องลืมบอกมี2คลาสนะคะมีคลาสแบบสะสมมูลค่าแล้วก็คลาสแบบ SSF ด้วยนะใครอยากซื้อแบบลดหย่อนภาษีแล้วก็ถือไปเลย10ปีแบบนี้ก็สบายใจนะคะก็ค่อยๆศึกษาเพื่อการลงทุนได้นะคะก็ใครที่เปิดบัญชีกองทุนโดยตรงกับบริษัทผ่านระบบ Aberdeen ออนไลน์และทำรายการซื้อหน่วยลงทุน ABC Next A ตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปนะคะจะได้รับค่ายกเว้นค่าธรรมเนียมการขายหน่วยลงทุนในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่29สิงหาถึง9กันยายนนี้นะคะก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดใครอยากรู้ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวยังไงแล้วลองติดต่อสอบถามหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือเข้าไปสอบถามได้ที่ Facebook ของ Aberdeen ได้เลยนะคะนี่คือทั้งหมดที่วันนี้นำมาฝากกันนะคะได้ความรู้แบบแน่นเอียดเลยขอบพระคุณทั้งคุณรอบแล้วก็คุณนิกเป็นอย่างสูง Thank you so much for joining us today นะคะ It's very insightful information and session that we deliver to the audience today. Thank you so much ค่ะ Thank you very much. ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ค่ะแล้ววัน Thank you นี้เราทั้ง3คนนะคะก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะวันนี้ทีน่าสุภัทรกิจเจตวิกิจลาไปก่อนสวัสดีค่ะ When you invest with Aberdeen, you invest in more than you think. Because when you invest in this, you also invest in that. And when you invest in this, you invest in that. Invest in this, and you invest in that too. Invest in this, and, well, you get the idea. And when your investments do good things, so can you. We are millions of people, we are billions of pounds, and together we are changing our future. Aberdeen, that's the power of investment.